ในมุมมองของพระพุทธเจ้าผู้นำที่แท้จริงไม่ใช่ผู้ที่ควบคุมคนอื่นได้เก่งที่สุดแต่คือผู้ที่รู้เท่าทันตนเองได้ลึกที่สุดวันนี้เราจะมาชวนกันพิจารณาภาวะผู้นำที่ประกอบด้วยสติหรือ mindful leadership ผ่านหลักธรรมง่ายๆที่ใช้ได้จริงในที่ทำงานยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความเร่งความกดดันและความคาดหวัง 1. สติคือรากฐานของผู้นำทุกระดับพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสติเป็นทางเอกเพื่อความพ้นทุกข์ในที่ทำงานสติคือความสามารถในการรู้ว่าตนเองกำลังคิดอะไรรู้ว่ากำลังรู้สึกอย่างไรและรู้ว่ากำลังจะพูดหรือทำอะไรต่อไปผู้นำที่ไม่มีสติแม้จะเก่งแค่ไหนก็มักตัดสินใจจากอารมณ์จากความกลัวจากอัตตาหรือจากความอยากเอาชนะแต่ผู้นำที่มีสติจะหยุดได้ก่อนจะเผลอหยุดก่อนพูดแรงหยุดก่อนตัดสินคนหยุดก่อนใช้อำนาจโดยไม่จำเป็นนี่คือจุดเริ่มต้นของภาวะผู้นำที่แท้จริง 2. ปัญญาแบบพุทธรู้เหตุรู้ผลไม่โทษคนในพุทธศาสนาปัญญาไม่ได้แปลว่าฉลาดกว่าใครแต่คือการมองเห็นเหตุและผลตามความเป็นจริงเมื่อเกิดปัญหาในที่ทำงานผู้นำที่ขาดสติมักถามว่าใครผิดแต่ผู้นำที่มีปัญญาแบบพุทธจะถามว่าอะไรคือเหตุที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะพระพุทธเจ้าสอนว่าสิ่งทั้งหลายเกิดจากเหตุเมื่อเหตุเปลี่ยนผลย่อมเปลี่ยนการนำหลักนี้มาใช้จะทำให้ที่ทำงานลดการโทษกันเพิ่มการเรียนรู้ร่วมกันและสร้างวัฒนธรรมที่ปลอดภัยทางใจ 3. เมตตาธรรมคือพลังเงียบของผู้นำยุคใหม่หลายคนเข้าใจผิดว่าความเมตตาเท่ากับใจอ่อนแต่ในพุทธศาสนาเมตตาคือเข้มแข็งภายในผู้นำที่มีเมตตาไม่ใช่ผู้นำที่ปล่อยปละแต่คือผู้นำที่เห็นคุณค่าของคนรับฟังอย่างแท้จริงและกล้าพูดความจริงด้วยใจปรารถนาดีพระพุทธเจ้าสอนว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกที่ทำงานก็เช่นกันเมื่อผู้นำมีเมตตาคนจะกล้าแสดงศักยภาพกล้ายอมรับความผิดพลาดและกล้าเติบโตไปด้วยกัน 4. การปล่อยวางอัตตาคือจุดเปลี่ยนของผู้นำอุปสรรคใหญ่ที่สุดของผู้นำไม่ใช่คนอื่นแต่คืออัตตาของตนเองพระพุทธเจ้าสอนให้เห็นว่าตัวตนที่เรายึดมั่นแท้จริงไม่เที่ยงผู้นำที่มีสติจะไม่ยึดว่าฉันต้องถูกเสมอฉันต้องเก่งที่สุดฉันต้องควบคุมทุกอย่างแต่จะเปิดพื้นที่ให้คนอื่นคิดคนอื่นลองและคนอื่นเติบโตนี่คือผู้นำที่สร้างผู้นำคนต่อไปไม่ใช่แค่ผู้ตาม 5. เริ่มต้นง่ายๆในชีวิตการทำงานไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงก็เป็นผู้นำที่มีสติได้ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆเช่นหายใจรู้ตัวก่อนเข้าประชุมฟังให้จบก่อนตอบถามตัวเองว่าสิ่งที่กำลังจะพูดสร้างประโยชน์หรือไม่การฝึกสติในชีวิตจริงคือการปฏิบัติธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำเพราะธรรมะไม่ใช่เรื่องหนีโลกแต่คืออยู่กับโลกอย่างไม่หลงโลกสรุปส่งท้ายภาวะผู้นำที่ประกอบด้วยสติไม่ใช่เทรนด์ใหม่แต่คือปัญญาเก่าแก่ที่ทันสมัยเสมอเมื่อผู้นำมีสติการตัดสินใจจะชัดขึ้นความสัมพันธ์จะลึกขึ้นและที่ทำงานจะกลายเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ไม่ใช่สนามของความกลัว